ะเกียงแก้วพายุครับกระเช้าใหญ่แบบสูงคือกระต่ายในวงกลมนะครับเนี่ยครับกระต่ายในวงกลมกระเช้าใหญ่แบบสูงนะครับ แล้วก็กระต่ายนอกนะครับกระต่ายนอกวงนะครับเทรดมาร์ค500กระเช้าเตี้ยนะครับของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับเนี่ยครับอันนี้เป็นตะเกียงเก็บนะครับท่านเจ้าของเอามาทำระบบลมใหม่ให้สมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ